Stay Home ภูเก็ตสวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณแม่ยุพินครับสวัสดีค่ะวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูหมูฮ้องภูเก็ตเลยต้องพาผู้รู้มาแนะนำเรานะครับมาดูส่วนประกอบกันเลยดีกว่าครับตัวแรกนะครับเป็นหมู3ชั้นต่อมานะครับก็คือจะเป็นเครื่องพะโล้นะครับมีอบเชยมีโป๊ยกั๊กแล้วก็มีลูกกระวานครับต่อด้วยพริกไทยดำนะครับเพิ่มความหอมพิเศษหน่อยนะครับตัวนี้คุณแม่บอกว่าให้ใช้ซีอิ๊วดำตารถยนต์นะครับซึ่งเป็นซีอิ๊วดำของภูเก็ตนะครับมาตั้งแต่โบราณแล้วจะมีสีกลิ่นเฉพาะตัวครับต่อไปนะครับเป็นซีอิ๊วขาวตานางฟ้านะครับซึ่งก็เป็นซีอิ๊วภูเก็ตอีกเช่นกันนะครับตัวนี้จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเหมือนกันครับปรุงรสด้วยเกลือนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็ยังมีเคล็ดลับพิเศษจากคุณแม่นะครับคืออะไรครับคุณแม่ครับกระเทียมนะคะเราใช้ทั้งเปลือกนะคะจะได้เพิ่มกลิ่นหอมนะครับเราจะเลือกหมู3ชั้นนะคะที่ติดเนื้อแดงแล้วก็มันนิดหน่อยถ้าติดมันเยอะมันก็ไม่อร่อยจะทำให้เรากินแล้วรู้สึกว่ามันเลี่ยนๆนะคะจะเลือกหมูลักษณะนี้นะคะต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการทำนะครับนำหมู3ชั้นนะครับมาหั่นเป็นชิ้นตามที่ต้องการนะครับคุณแม่จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับเวลาออกมาเนี่ยจะได้ดูน่าทานนะครับเมนูนี้ผมก็ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับนำกระเทียมพริกไทยตำพอแหลกนะครับต่อจากนั้นนะครับก็จะนำกระเทียมพริกไทยนะครับที่ตำพอแหลกแล้วใส่ลงไปในเนื้อหมูนี่นะครับตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับก็ตัวซีอิ๊วดำเนี่ยใส่เยอะหน่อยนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีสันตามแบบฉบับหมูฮ้องภูเก็ตครับต่อจากนั้นตามด้วยซีอิ๊วขาวอย่างที่บอกนะครับเราเลือกใช้ซีอิ๊วขาวตานางฟ้าซึ่งคนภูเก็ตก็ใช้มาช้านานแล้วครับปรุงรสด้วยเกลือเนี่ยก็ใส่พอประมาณนะครับหมูฮ้องภูเก็ตเนี่ยก็จะเค็มไม่มากนะครับตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับก็จะมีความหวานนำนิดหน่อยนะครับก็ใส่พอประมาณนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากขยำจนเข้ากันดีแล้วตามด้วยเครื่องพะโล้ขยำเครื่องพะโล้ให้เข้ากับหมูฮ้องนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีครับนี่เราก็ได้เนื้อหมูที่ทำการหมักเรียบร้อยนะครับเราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนำไปทำการปรุงนะครับเมื่อหมักครบครึ่งชั่วโมงเราจะนำเนื้อหมูลงหม้อกันครับเคล็ดลับของหมูฮ้องนะคะเราจะตั้งไฟอ่อนๆแล้วตุ๋นให้นานเมื่อยิ่งนานเท่าไหร่มันยิ่งอร่อยนะคะเพราะจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มน่าทานบางครั้งนะครับอยากให้อร่อยต้องตุ๋นนานถึง 5-6 ชั่วโมงเลยนะครับนี้นะครับก็ผมจะใช้ความร้อนประมาณ110กว่า120องศานะครับจะปิดฝานะครับตั้งไว้จนกว่ามันจะเดือดนะครับขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องใส่น้ำนะครับเดี๋ยวพอเดือดแล้วเราค่อยมาใช้น้ำเติมไปเรื่อยๆกันครับน้ำเดือดแล้วนะครับเมื่อน้ำเดือดนะครับเราทำการกวนหมูฮ้องของเรานะครับข
ค่อยๆทำการคนนะครับกลับล่างขึ้นบนคนไปเรื่อยๆนะครับเราทำการต้มไปเรื่อยๆเพื่อให้ไขมันของเนื้อหมูเนี่ยออกมานะครับใช้ความร้อนน้อยๆนะครับเนื้อหมูจะเริ่มรัดตัวแล้วก็คายน้ำมันออกมาครับให้สังเกตนะครับถ้าน้ำมันเริ่มแห้งให้ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยใส่ทีละนิดทีละนิดนะครับเนื่องจากว่าหมูฮ้องเนี่ยเราทำแบบน้ำแห้งๆนะครับแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อหมูเดือดนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับการคนช่วยอะไรครับก็การตุ๋นไปเรื่อยๆจะทำให้น้ำมันในเนื้อหมูนะครับออกมานะครับหมูก็จะเงาน่ากินเลยครับส่วนน้ำเนี่ยเราจะใส่ขั้นตอนไหนครับถ้าเราดูแล้วว่าถ้าน้ำมันแห้งนะคะเราก็เติมน้ำสักนิดหน่อยอย่าเติมเยอะนะคะถ้าเติมเยอะแล้วเดี๋ยวจะทำให้เนื้อหมูมันไม่อร่อยนะคะมันก็จะไม่เข้มข้นตามแบบฉบับหมูฮ้องภูเก็ตนะครับหมูฮ้องนะครับต้องมีความใส่ใจนะครับก็เราต้องหมั่นดูเรื่อยๆแล้วก็กวนเรื่อยๆนะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนื้อหมูก็จะเริ่มเงานะครับเราต้องหมั่นดูน้ำด้วยนะครับตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับเห็นไหมครับในหม้อเนี่ยน้ำแห้งเลยเราต้องเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันไหม้นะครับปิดฝานะครับทิ้งให้มันเดือดอีกรอบนะครับหมูก็เริ่มเงาแล้วนะครับน้ำแห้งเราก็เติมน้ำนิดหน่อยข้อสำคัญนะครับอย่าเติมน้ำเยอะนะครับถ้าเติมน้ำเยอะเนี่ยเนื้อหมูจะไม่สวยเลยครับแล้วก็ไม่เข้มข้นด้วยตอนนี้กลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะครับเห็นไหมครับควันที่พุ่งขึ้นมานะครับโอ้เตะจมูกผมเหลือเกินตอนนี้เนี่ยน้ำก็งวดอีกครั้งแล้วนะครับผมจะลองทำการชิมดูว่ามันเข้าเนื้อหรือยังนะครับต้องรอให้รสชาติเนี่ยเข้าเนื้อก่อนนะครับผมจะลองชิมดูแล้วนะครับเข้มข้นมากเลยนะครับตอนนี้ก็ตุ๋นประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะครับก็รสชาติต่างๆก็ซึมเข้าเนื้อหมูเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการเติมน้ำนะครับลงไปให้ท่วมนะครับหลังจากนั้นนะครับเรากวนนิดหน่อยนะครับแล้วก็เราก็เกลี่ยเนื้อหมูนะครับให้ลงไปอยู่ในน้ำนะครับก็ใส่ปริมๆน้ำอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราทำการปิดฝาไว้นะครับก็ต้มทิ้งไว้นะครับจนกว่ามันจะนิ่มนะครับระดับความนิ่มก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบนะครับแต่ปกติเนี่ยถ้าจะให้นุ่มเลยนะครับเหมือนกับที่เขาทำขายกันก็ต้มประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับสังเกตดูนะครับเนื้อหมูตอนนี้ก็สวยมากเลยนี่นะครับเห็นไหมครับสวยมากๆเลยนะครับตอนนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะทานก็สามารถทานได้เลยนะครับก็หรือว่าใครอยากให้นิ่มกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำนะครับแล้วก็ตุ๋นจนน้ำงวดแล้วก็ค่อยมาเติมน้ำแล้วก็ตุ๋นจนงวดนะครับก็ถ้าอยากให้นิ่มมากๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยจะนุ่มมากๆเลยครับโอเคตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับเรานำมาลงถ้วยกันนะครับตักหมูฮ้องลงถ้วยเลยนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ หมูฮ้องของเรา นี่ไงครับ เป็นไงบ้างครับ ตัวหมูฮ้องเนี่ยจะต้องมีความเงาของเนื้อหมูนะครับ แล้วก็ดูสีนะครับเข้มข้นมากเลยเราลองมาชิมกันดีกว่าครับอร่อยเข้มข้นมากเลยครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณแม่ยุพินนะครับที่มาให้ความรู้ในการทำเมนูหมูฮ้องภูเก็ตเป็นเมนูดั้งเดิมคู่ครัวคนภูเก็ตมามากกว่า100 ปีครับกดติดตาม Stay Home ภูเก็ตนะครับเราจะมีเมนูดีๆมานำเสนอท่านอีกต่อไปครับขอบคุณครับ